ค่ะวันนี้จะพามาเดินตลาดสดนะคะ ตลาดไทยค่ะเดี๋ยวมาดูราคาของสดกันค่ะกุ้งก็มีหลายราคาค่ะอันนี้ปูอันนี้โลละ250ตัวใหญ่มากเลยอ่ะนี่230 270อันนี้ตัวเป็นโลละ200ค่ะ225เลยได้เลยปลาหมึกกุ้งตัวใหญ่มากเขารู้ว่าจะไปส่งปูตัวใหญ่ๆอันนี้ปูตัวเล็กนี่เป็นราคาอาหารทะเลตลาดไทยนะคะ200จุกๆเลยค่ะอันนี้โลละ230ค่ะ200ค่ะกุ้งสดๆตัวนี้อันนี้ได้เลยพี่เป็นเลยค่ะ25 23 200เลือกได้ทุกเบอร์เลยอันไหนดีคะอันนี้ไซส์นี้25สดๆเลยนะคะอันนี้ปลาทูค่ะโลละ100นี่หอยแมงคู่ของเราปลากระพงหวังหลายนะจ๊ะกุ้งถูกมากเลย อันนี้ปูหลายราคาค่ะนี่ปลาหมึกกุ้งตัว150นี่โลละ250มีหลายราคาอันนี้ปลาหมึกอันนี้แกะแล้วนี่ไรนี่แหละต้องเองนี่โลละ140ปลาหมึกมีหลายราคาค่ะถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะไซส์ใหญ่อันนี้โลละ265ตัวเบลเลอร์เลยค่ะอันนี้590ตัวใหญ่มากเลยค่ะอันนี้420นี่ปลาค่ะปลาทะเลค่ะ呀，那我
200ค่ะ ยังเป็นๆอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปหนูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย